ข่ที่ห่อกระดาษไว้ที่มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในแล้วก็มีว่าประหลาดอยู่ข้างในผมชอบนะเรามาแกะดูกันเลยหน้าตาของไข่ชิคกี้ดักกี้ก็จะเป็นแบบนี้ถ้ากับหัวก็เป็นหน้าคนเลยสิแกะพร้อมๆกันเลยนะครับและผมก็จะแกะแล้วนี่จะดูเหมือนไข่ชิคกี้ดักกี้ก็จะเป็นแบบนี้เปิดออกก็จะเป็นเป็ดแสนอร่อยนะครับอ่ะเพื่อนๆลองกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เอ้ยมันกินได้เหรอเอ้ยกินไม่ได้ กินได้ อ๋อกินได้ใช่ไหมเอาเป็ดวางก่อนสิข้างนอกมันเป็นอะไรอ่ะข้างนอกก็จะเป็นไข่ช็อกโกแลตนะพูดเท่านี้แหละแต่ความจริงที่รู้เลยนะครับ มันอร่อยมากอร่อยที่สุดใน3 โลกเลยไม่เหมือนฉันนายก็ไม่เหมือนฉันด้วยไอหัวกะโหลก